เวลุกาชาดกว่าด้วยโทษของการเป็นผู้ว่ายากสอนยากพระไตรปิฎกอรรถกถาเอกนิบาตชาดกอรรถกามวรรคพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภภิกษุผู้ว่ายากรูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าโยอัตถกามัสสะเป็นต้นมีเรื่องย่อๆว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุจริงหรือที่เธอเป็นผู้ว่ายากเมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เธอเป็นคนว่ายากแม้ในการก่อนเธอก็เป็นคนว่ายากเหมือนกันเพราะความที่เป็นคนว่ายากนั่นแหละจึงไม่กระทำตามถ้อยคำของบัณฑิตทั้งหลายแล้วถูกงูกัดตายดังนี้แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพมทัตเสวยราชสมบัติณกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลที่มีสมบัติมากในแคว้นกาสีครั้นถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วก็เล็งเห็นโทษในกามคุณและอานิสงส์ในการออกบวชจึงละกามทั้งหลายแล้วเข้าป่าหิมพานต์บวชเป็นฤาษีบำเพ็ญกสิณบริกรรมทำอภิญญาห้าและสมาบัติ8ให้เกิดแล้วยับยั้งอยู่ด้วยความสุขอันเกิดแต่ฌานในการต่อมามีบริวารมากมีดาบท500แวดล้อมเป็นศาสดาของหมู่อยู่แล้วครั้งนั้นมีลูกอสรพิษตัวหนึ่งเที่ยวเลื้อยไปตามธรรมดาของตนจนถึงอาสมบทของดาบทรูปหนึ่งดาบทเห็นแล้วเกิดความรักเหมือนบุตรจึงจับมันเลี้ยงไว้ให้นอนในกระบอกไม้ไผ่ปล้องหนึ่งเพราะเหตุที่มันนอนในกระบอกไม้ไผ่ดาบททั้งหลายจึงให้ชื่อมันว่าเวลุกะเพราะเหตุที่ดาบทนั้นเลี้ยงดูมันด้วยความรักเหมือนมันเป็นบุตรดาบททั้งหลายจึงให้ชื่อว่าเวลุกะบิดาครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้ยินข่าวว่าดาบทคนหนึ่งเลี้ยงอสรพิษจึงเรียกมาถามว่าข่าวว่าคุณเลี้ยงอสรพิษจริงหรือเมื่อดาบทนั้นตอบว่าจริงก็กล่าวเตือนว่าขึ้นชื่อว่าอสรพิษวางใจไม่ได้เลยคุณอย่าเลี้ยงมันนะดาบทตอบว่าข้าแต่อาจารย์มันเหมือนลูกของผมไม่อาจพรากมันได้พระโพธิสัตว์เตือนซ้ำว่าถ้าเช่นนั้นท่านจักต้องตายเพราะใกล้ชิดมันแน่นอนดาบทนั้นไม่เชื่อถ้อยคำของพระโพธิสัตว์และไม่อาจปล่อยอสรพิษต่อจากนั้นล่วงมา2-3 วันเท่านั้นดาบททั้งหมดพากันไปหาพลาผลครั้นถึงที่แล้วก็เห็นว่าพลาผลหาได้ง่ายเลยพักอยู่ในที่นั้นเอง2-3 วันแม้ดาบทเวลุกะบิดาเมื่อไปกับหมู่ดาบทนั้นก็ให้อสรพิษนอนในปล้องไม้ปิดไว้แล้วจึงไปล่วง2-3 วันจึงกลับมาพร้อมหมู่ดาบทคิดว่าเราจะให้อาหารแก่วีลุกะเปิดกระบอกไม้ไผ่แล้วพูดว่ามาเถิดลูกเจ้าหิวละสิพลางสอดมือเข้าไปอสรพิษโกรธเพราะอดอาหารมาตั้ง2-3 วันจึงฉกมือที่สอดเข้าไปทำให้ดาบทถึงสิ้นชีวิตอยู่ตรงนั้นนั่นเองแล้วก็เลื้อยเข้าป่าไปดาบททั้งหลายเห็นดังนั้น
ก็บอกแก่พระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์สั่งให้ทำสรีรกิจของดาบทผู้เสียชีวิตแล้วนั่งท่ามกลางหมู่ฤาษีกล่าวคาถานี้สอนหมู่ฤาษีความว่าบุคคลใดเมื่อท่านผู้หวังดีมีความเอ็นดูจะเกื้อกูลกล่าวสอนอยู่มิได้กระทำตามที่สั่งสอนบุคคลนั้นย่อมถูกวิบัติกำจัดเสียนอนอยู่เหมือนบิดาของงูเวลุกะนอนตายอยู่ฉะนั้นดังนี้พระโพธิสัตว์กล่าวสอนหมู่ฤาษีอย่างนี้แล้วอบรมพรหมวิหารสี่ให้เจริญแล้วเมื่อสิ้นอายุก็ไปอุบัติในพรหมโลกแม้พระบรมศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เธอเป็นผู้ว่ายากแม้ในการก่อนเธอก็เป็นผู้ว่ายากเหมือนกันเพราะความเป็นผู้ว่ายากจึงต้องถึงความเน่าเปื่อยเพราะปากอสรพิษเป็นเหตุนั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าดาบทเวลุกบิดาในการนั้นเป็นภิกษุผู้ว่ายากในบัดนี้บริษัทที่เหลือคือพุทธบริษัทศาสดาของคณะฤาษีได้มาเป็นเราตถาคตชนนี้แล